การถูกปฏิเสธเจ็บปวดเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดอย่างไม่น่าเชื่อที่คุณไม่อยากได้และเราหมายถึงความเจ็บปวดการศึกษาวิจัย fMRI พบว่าการปฏิเสธกระตุ้นกิจกรรมของสมองในส่วนของเส้นประสาทหลายส่วนที่ประมวลผลความเจ็บปวดทางกายภาพและภาษาที่เราใช้เพื่ออธิบายการถูกปฏิเสธสะท้อนประสบการณ์นี้นักวิจัยบันทึกเป็นภาษามากกว่า12ภาษาที่เกี่ยวข้องกับการถูกปฏิเสธที่ทำให้เกิดการเจ็บปวดโดยใช้คำศัพท์เช่นแหลกสลายหรืออกหักถ้าเช่นนั้นแล้วทำไมการปฏิเสธจึงกระตุ้นการตอบสนองที่เข้มข้นเช่นนี้และมีทางใดที่จะรับมือกับความเจ็บปวดที่มีลักษณะเฉพาะนี้หรือไม่นักจิตวิทยามักจะอธิบายการปฏิเสธว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรารับรู้ว่าผู้อื่นไม่ให้คุณค่าต่อการมีความสัมพันธ์ทางสังคมของเราซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่อเราถูกทอดทิ้งจากคู่รักถูกแยกไม่ให้เข้ากลุ่มหรือถูกแยกออกมาโดยสิ้นเชิงแต่ที่น่าสังเกตคือการปฏิเสธระหว่างบุคคลเหล่านี้มีองค์ประกอบทางสังคมที่แตกต่างจากการไม่ถูกรับเข้าทำงานในประสบการณ์เหล่านี้เรารับรู้ว่าผู้ที่ปฏิเสธลดคุณค่าความสัมพันธ์ของเราในขณะที่ความเจ็บปวดจากการปฏิเสธมักจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราให้คุณค่าในความสัมพันธ์นั้นมากขึ้นแม้การปฏิเสธจากคนแปลกหน้าที่เกี่ยวข้องก็ทำร้ายความรู้สึกของเราได้ก็ตามนี่อาจเหมือนการตอบสนองที่เกินจริงแต่เช่นเดียวกับความเจ็บปวดทางร่างกายที่เตือนเราเกี่ยวกับการรับรู้ภัยคุกคามต่อสุขภาวะทางกายของเราความรู้สึกที่เจ็บปวดก็เตือนเราเกี่ยวกับการรับรู้ภัยคุกคามต่อสุขภาวะทางสังคมของเรานักจิตวิทยาด้านพฤติกรรมบางรายได้ให้เหตุผลว่าระบบการเตือนนี้พัฒนาขึ้นเมื่อบรรพบุรุษก่อนยุคประวัติศาสตร์ของเราอาศัยอยู่ในเผ่าเล็กๆและพึ่งพาอาศัยทุกคนที่รู้จักเพื่อความอยู่รอดมนุษย์เหล่านี้อาจวิวัฒนาการเพื่อรับรู้การปฏิเสธจากทุกคนว่าเป็นการรับรู้ภัยคุกคามเพื่อความปลอดภัยของตนเองเป็นไปไม่ได้ที่จะยืนยันทฤษฎีวิวัฒนาการชนิดนี้แต่ไม่ว่าระบบการเตือนนี้จะมาจากไหนก็ตามก็ไม่มีคำชี้แจงบอกไว้ว่าจะประมวลผลประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เข้มข้นนี้ได้อย่างไรดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณถูกปฏิเสธลองพยายามถามคำถามต่อไปนี้กับตัวเองสิ่งแรกที่ต้องพิจารณาในความสัมพันธ์ของคุณกับบุคคลที่ปฏิเสธคุณนี่คือคนที่คุณรู้จักดีและคุณเคารพความคิดเห็นของเขามากหรือไม่หรือเป็นเพียงคนรู้จักที่ไม่สนิทเท่านั้นหากเป็นข้อหลังนั่นอาจช่วยให้คุณตอบคำถามที่2ได้ซึ่งก็คือการปฏิเสธนี้สำคัญจริงหรือไม่อาจจะรู้สึกเจ็บแปลบเมื่อคนแปลกหน้าไม่หัวเราะกับมุกตลกของคุณแต่ก็ไม่ควรที่จะต้องตอบสนองต่อการปฏิเสธที่ส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อชีวิตของคุณอย่างจริงจังเช่นนั้นแน่นอนว่าแม้การเมินเฉยต่อการปฏิเสธเล็กๆน้อยๆนั้นอาจจะพูดง่ายกว่าลงมือทำเนื่องจากวิธีที่คุณรับรู้ตัวเองก็เป็นปัจจัยต่อสมการนี้เช่นกันในบางสถานการณ์คุณมีแนวโน้มที่จะรู้สึกมั่นใจมากกว่าและผู้คนมีแนวโน้มที่จะมีความไวต่อการปฏิเสธโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่พวกเขามีมุมมองที่ต่ำเกี่ยวกับตัวเองยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะมีแนวโน้มมากขึ้นที่จะตีความต่อการตอบสนองที่เป็นกลางของผู้อื่นผิดไปว่าเป็นการปฏิเสธนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทั้งการพิจารณาเกี่ยวกับมุมมองของตนเองและการถามตนเองว่าแท้จริงแล้วผู้อื่นปฏิเสธคุณจริงหรือไม่จึงเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ซึ่งนี่อาจดูเหมือนจะเป็นคำถามที่แปลกแต่คุณอาจพบว่าในขณะที่ผู้อื่นไม่ได้ปฏิบัติต่อคุณอย่างที่คุณต้องการพวกเขายังคงให้คุณค่าต่อความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในบางกรณีก็ยังเป็นประโยชน์ที่จะพิจารณาว่าคุณคาดหวังการยอมรับมากกว่าความสมเหตุสมผลหรือไม่น่าเสียดายที่หลังจากถามคำถามเหล่านี้แล้วคุณอาจยังคงสรุปว่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับคุณไม่ได้ให้คุณค่าต่อความสัมพันธ์ของคุณมากเท่ากับคุณนี่คือการรับรู้ที่เจ็บปวดแต่ก็สามารถช่วยให้จำ2 สิ่งได้คือประการแรกการปฏิเสธนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณอีกฝ่ายต้องการบางอย่างที่แตกต่างจากความสัมพันธ์ของคุณและสิ่งที่พวกเขาต้องการอาจไม่สมเหตุสมผลไม่ยุติธรรมหรือง่ายๆคือเป็นสิ่งที่คุณไม่มีให้ประการที่2การปฏิเสธของพวกเขาไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณมีอะไรผิดความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของระบบที่ผลักให้คุณคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเท่านั้นและจากการพิจารณาพฤติกรรมของคุณสามารถค้นพบเบาะแสที่ช่วยให้เข้าใจการปฏิเสธได้ดีขึ้นและคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คุณต้องการมีกับบุคคลนี้ได้ทุกความสัมพันธ์และการปฏิเสธมีความเฉพาะแต่ไม่ว่าจะเจาะจงเพียงใดสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือคุณไม่ได้มีความรู้สึกนี้เพียงคนเดียวทุกคนล้วนเผชิญกับการปฏิเสธตลอดช่วงชีวิตของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนมีความมั่นใจในสิ่งที่พวกเขามีก็ตามและหนึ่งในวิธีที่พบบ่อยที่สุดในการรับมือกับประสบการณ์ที่เป็นสากลนี้คือการกลับไปเชื่อมสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่ยอมรับคุณอยู่แล้วป้อนความรู้ให้กับความคิดของคุณไปพร้อมกับเรียนรู้ถึงข้อดีสมัครสมาชิกช่องของเราหรือดูวิดีโอเหล่านี้สมองจะขอบคุณคุณ